วิธีดริปกาแฟแบบดริปออนไอซ์สไตล์สำลีค่ะสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่จิบเบาๆค่ะจะไม่ค่อยเข้มมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบจิบกาแฟแบบจิบเบาๆจิบไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะมาเริ่มทำกันเลยนะคะเราจะเริ่มล้างกระดาษกรองก่อนนะคะก็จะรินน้ำร้อนล้างกระดาษกรองค่ะดริปเปอร์ที่จะใช้ในวันนี้จะเป็นของ Time Mall นะคะเวอร์ชัน2ค่ะแล้วก็กาน้ำของ Hario นะคะเมื่อล้างกระดาษกรองเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งไปค่ะกาแฟที่เราจะใช้วันนี้นะคะจะเป็นเมล็ดคั่วกลางค่ะปริมาณ20 กรัมค่ะบดหยาบนะคะแล้วจากนั้นก็จะเริ่มชั่งน้ำหนักน้ำแข็งนะคะจะใช้น้ำแข็งปริมาณ150 กรัมนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะกดจับเวลานะคะแล้วก็เริ่มรินน้ำเลยค่ะปริมาณ40 ml นะคะในระยะเวลา0 ถึง 30 วินาทีค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรารินเสร็จก่อนล่ะก็คือรอไปที่30 วินาทีแล้วก็ค่อยรินน้ำต่อนั่นเองนะคะสูตรของเราจะพัวทั้งหมด4 รอบนะคะจะเป็นบลูมแล้วก็สกัดความเปรี้ยวสกัดความหวานแล้วก็ขมนะคะ4 รอบละ40 mlห่างกัน30 วินาทีนะคะสูตรของเราก็จะจบที่ประมาณ2 นาที30 วินะคะประมาณนั้นเล่าวิธีการแบบละเอียดนะก็คือกดจับเวลาแล้วก็เริ่มรินน้ำปริมาณ40 ml ให้ทั่วผงกาแฟแล้วก็รอไปที่30 วินาทีเมื่อ30 วินาทีเสร็จแล้วก็รินน้ำต่ออีก40 ml นะคะเพื่อสกัดความเปรี้ยวจากกาแฟค่ะจากนั้นมันก็จะ1 นาทีนะคะแล้วก็เริ่มพัวครั้งที่3นะคะอีก40 ml ค่ะก็จะเป็น1 นาทีครึ่งทีนี้ก็เริ่มพัวไปอีกนะคะมันก็จะจบอยู่ที่ประมาณ2 นาที2 นาทีครึ่งประมาณนั้นก็จะสกัดรอบแรกก็จะเป็นบลูมกาแฟนะคะเพื่อเอาก๊าซที่อยู่ในกาแฟออกมารอบที่2ก็จะเป็นการสกัดความเปรี้ยวรอบที่3จะเป็นการสกัดความหวานและรอบที่4จะเป็นการสกัดความขมของกาแฟค่ะกาแฟขมก็ไม่ใช่กาแฟไม่ดีนะกาแฟขมมันก็จะเพิ่มความบาลานซ์ให้กับกาแฟของเรา สูตรนี้ก็จะบาลานซ์หน่อยนะเราจะไม่ได้ดึงให้มีรสเปรี้ยวหรือรสหวานโดดเด่นขึ้นมาค่ะก็จะได้แล้วเราก็จะเสิร์ฟได้เลยเราจะไม่เพิ่มน้ำแข็งแล้วนะคะเพราะว่าเราดิฟเป็นแบบดิฟเย็นแล้วก็คือดื่มได้เลยสำหรับสูตรเราก็จะแปะให้ตรงนี้เลยไปลองทำกันดูนะเราได้ผลยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกด้วยค่ะบ๊ายบายฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ